ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดและจุดมุ่งหมายของการวัดและประเมินผลการศึกษาเนี่ยก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่พวกเราต้องเรียนรู้ด้วยเช่นกันก็คือแนวคิดของการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้ใน3เรื่องหลักๆนะครับเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลเนี่ยตั้งแต่แนวคิดของการตรวจสอบนะครับเราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลว่ามีประโยชน์อย่างไรรวมไปถึงกระบวนการในการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลนะครับว่ามีกระบวนการอย่างไรแนวคิดของการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการตรวจสอบเครื่องมือวัดและประเมินผลซึ่งเป็นการดำเนินการวัดและประเมินผลที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพของเครื่องมือเนื่องจากว่าหากเครื่องมือที่ผู้ประเมินสร้างขึ้นนะครับไม่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพก็จะทำให้ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าการวัดและประเมินผลดังกล่าวเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเนื่องมาจากอาจจะมีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเครื่องมือที่สร้างขึ้นต่างๆมากมายเช่นความไม่ครอบคลุมตามเนื้อหาและโครงสร้างตามที่ต้องการจะวัดหรือความไม่ชัดเจนของข้อคำถามที่อาจจะทำให้ผู้เก็บข้อมูลนะครับหรือครูอย่างเราเนี่ยแล้วก็ผู้ให้ข้อมูลหรือนักเรียนเนี่ยนะครับมีความสับสนและก็ตอบไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ควรจะเป็นซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับถือว่าจัดเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินการวัดและประเมินผลมากผมขอยกตัวอย่างเครื่องมือวัดและประเมินผลที่เป็นแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบทเรียนหรือหน่วยการเรียนรู้ของครูผู้สอนเนื่องจากจะต้องใช้แบบทดสอบวัดพฤติกรรมของผู้เรียนนะครับด้านสมองเพื่อทราบว่าหลังจากการผ่านการเรียนรู้จากเนื้อหาจากบทเรียนแล้วเนี่ยผู้เรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นอย่างไรการวัดพฤติกรรมของผู้เรียนนะครับด้วยแบบทดสอบเนี่ยสามารถวัดได้ทั้งก่อนเรียนหลังเรียนและก็ระหว่างเรียนอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะใช้แบบทดสอบในการวัดช่วงเวลาใดแบบทดสอบทุกชนิดที่จะนำมาใช้ในบทเรียนจะต้องผ่านการหาคุณภาพก่อนที่จะนำมาใช้ในบทเรียนเนื่องจากแบบทดสอบถือเป็นเครื่องมือในการวัดพฤติกรรมของผู้เรียนถ้าแบบทดสอบมีคุณภาพดีก็จะส่งผลให้บทเรียนหรือหน่วยการเรียนรู้นั้นนะครับมีคุณภาพด้วยเช่นกันคุณภาพของแบบทดสอบก็จะเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบที่สำคัญนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเกี่ยวกับความเที่ยงตรงนะครับความเชื่อมั่นความยากง่ายและอำนาจจำแนกครับการประเมินผลนั้นนะครับผู้ประเมินต้องรู้จักการวางแผนในการประเมินเป็นอย่างดีหากผู้ประเมินไม่ได้วางแผนในการเก็บรวบรวมข้อมูลทำให้มีความสับสนและความวุ่นวายเนื่องจากการประเมินต้องเกี่ยวข้องกับหลายๆประเด็นซึ่งเป็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะครับที่ผู้ประเมินจะต้องคำนึงถึงเนื่องจากในการประเมินนั้นหากผู้ประเมินไม่มีการวางแผนที่ดีพอจะทำให้มีปัญหามากที่ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาประเมินใหม่ได้โดยเฉพาะในรายวิชาที่เราจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะครับจึงได้เสนอวิธีการตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือวัดและประเมินผลเพื่อให้ผู้ประเมินเนี่ยใช้เป็นแนวทางนะครับในฐานะที่เราเป็นครูผู้สอนเป็นผู้ประเมินด้วยใช้เป็นแนวทางในการประเมินอย่างมีประสิทธิภาพในหน่วยการเรียนรู้ที่2จนถึงหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับเราจะมาฝึกการหาค่าความเที่ยงตรงค่าความเชื่อมั่นค่าความยากง่ายและค่าอำนาจจำแนกกันครับเมื่อผู้ประเมินนะครับได้สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลตามแผนที่ได้กำหนดไว้แล้วก่อนที่จะนำเครื่องมือการประเมินไปใช้จริงผู้ประเมินต้องมีการตรวจสอบหาคุณภาพของเครื่องมือก่อนเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเครื่องมือที่จะนำไปใช้ในสถานการณ์จริงในห้องเรียนนะครับจะไม่มีข้อบกพร่องใดๆอีกแต่หากตรวจสอบแล้วนะครับว่าพบว่าเครื่องมือยังมีข้อบกพร่องผู้ประเมินจะต้องปรับปรุงแก้ไขให้เครื่องมือดังกล่าวมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดก่อนเนื่องจากหากเครื่องมือไม่ดีพอนะครับจะทำให้การหาประสิทธิภาพของการประเมินผลก็จะลดน้อยลงไปด้วยในการเรียนรู้การตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลนะ
นะครับเราก็ต้องมารู้ประโยชน์ของการตรวจสอบเลยว่าทำไปทำไมนะครับในการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลเนี่ยถือเป็นลักษณะของการตรวจสอบก่อนที่จะนำเครื่องมือไปใช้จริงหรือแบบทดสอบไปใช้จริงนะครับแล้วก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเครื่องมือหรือแบบทดสอบให้มีประสิทธิภาพสูงสุดก่อนจึงทำให้สรุปได้ว่าการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลเนี่ยมีประโยชน์ดังนี้ประโยชน์ข้อแรกนะครับถือว่าเป็นการลดความคลาดเคลื่อนของการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือช่วยลดความคลาดเคลื่อนของผลการประเมินในการจัดการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากเครื่องมือวัดและประเมินผลหรือแบบทดสอบของเราเนี่ยมีคุณภาพนะครับเพราะเราได้ทำการทดสอบความเชื่อถือได้ด้วยวิธีการต่างๆอย่างหลากหลายก็ได้แก่ความเที่ยงตรงความเชื่อมั่นความยากง่ายการหาค่าอำนาจจำแนกของข้อมูลของแบบทดสอบของเรานะครับรวมถึงการตรวจสอบคุณสมบัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยประการที่2นะครับเราจะทำให้เราได้ทราบความชัดเจนของการใช้ภาษาซึ่งในการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลหรือแบบทดสอบของเราเนี่ยทำให้เราได้ทราบความชัดเจนของการใช้ภาษาด้วยตั้งแต่คำชี้แจงของเครื่องมือหรือแบบทดสอบเนื่องจากเครื่องมือบางประเภทนะครับต้องเก็บข้อมูลหลายด้านจึงทำให้มีรูปแบบของคำถามที่อาจจะแตกต่างกันออกไปทำให้มีความซับซ้อนของข้อความที่ต้องชี้แจงให้กับผู้ให้ข้อมูลหรือนักเรียนของเราเข้าใจก่อนที่จะตอบคำถามนั้นๆและความชัดเจนของการใช้ภาษาของเครื่องมือวัดและประเมินผลว่าใช้ภาษาคลุมเครืออยู่ในข้อใดบ้างนะครับหรือบางครั้งผู้สอนหรือผู้ประเมินเนี่ยอาจใช้ภาษาที่เป็นทางการมากเกินไปอาจจะไม่เหมาะสมกับกลุ่มตัวอย่างหรือนักเรียนบางกลุ่มก็ได้ประการที่3นะครับทำให้กำหนดระยะเวลาในการเก็บข้อมูลได้ดีขึ้นทำให้เราได้ทราบว่าในการเก็บข้อมูลแต่ละครั้งนั้นควรใช้เวลาในการเก็บข้อมูลมากน้อยแค่ไหนจึงจะเหมาะสมนะครับส่วนประการที่4จะเป็นการลดความซ้ำซ้อนของข้อคำถามทำให้ทราบว่าเครื่องมือมีความซ้ำซ้อนในประเด็นใดบ้างเนื่องจากเครื่องมือที่มีข้อความหรือข้อคำถามนะที่ซ้ำซ้อนกันนะครับจะทำให้เสียเวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำให้ผู้ตอบหรือผู้เรียนของเรานักเรียนของเราเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากจะตอบนะครับเช่นการสอบถามความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาใดรายวิชาหนึ่งเนี่ยมีคำถาม2ข้อซ้อนกันนะครับยกตัวอย่างคำถามเช่นชอบที่ครูใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายไหมนะครับกับชอบที่ครูใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายไหมนะครับสื่อการเรียนการสอนกับสื่อและแหล่งเรียนรู้ไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับแสดงว่าข้อคำถามมีความซ้ำซ้อนกันหรืออาจจะพบการใช้คำถามปฏิเสธซ้อนปฏิเสธนะครับเราพยายามหลีกเลี่ยงการใช้คำถามปฏิเสธซ้อนปฏิเสธการใช้คำถามปฏิเสธซ้อนปฏิเสธเนี่ยจะทำให้ผู้เรียนหรือผู้ตอบคำถามเนี่ยนะครับต้องคิดยอกย้อนโดยไม่จำเป็นเลยอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ง่ายๆนะครับตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับของข้อคำถามเช่นเมื่อนักเรียนพบข้อความบางตอนที่ไม่สามารถจดจำได้ง่ายๆเราไม่ควรปฏิบัติอย่างไรนะครับไม่สามารถจดจำได้ง่ายๆไม่ควรปฏิบัติอย่างไรมันปฏิเสธซ้อนปฏิเสธนะครับก็ทำให้ผู้เรียนต้องคิดยอกย้อนแต่ถ้าเราจะปรับให้ดีขึ้นนะครับเช่นเมื่อนักเรียนพบข้อความที่จำยากควรปฏิบัติอย่างไรนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือข้อความไม่ซ้ำซ้อนกันและไม่ปฏิเสธซ้อนปฏิเสธนะครับหรือบางทีถ้ามีความจำเป็นนะครับยังต้องใช้คำปฏิเสธอยู่ก็ควรขีดเส้นใต้คำปฏิเสธให้ชัดเจนหรือพิมพ์ด้วยตัวอักษรตัวเองหรือตัวหนานะครับเพื่อให้แตกต่างจากข้อความทั่วไปเป็นการเตือนผู้สอบหรือผู้เรียนให้ระมัดระวังในการตอบด้วยประการสุดท้ายนะครับประการที่5ช่วยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในกรณีที่เครื่องมือเราเป็นแบบสอบถามจะทำให้ทราบว่าช่องว่างที่เว้นไว้เพียงพอต่อคำตอบที่จะได้รับหรือไม่เนื่องจากถ้าเว้นช่องว่างไว้มากเกินไปก็จะทำให้สิ้นเปลืองกระดาษโดยใช่เหตุนะครับเพราะว่าถ้าหากผู้ประเมินเก็บข้อมูลเป็นจำนวนมากๆจะทำให้เสียงบประมาณในการจัดทำแบบสอบถามในกรณีที่เป็นการสัมภาษณ์ก็สามารถวางแผนที่จะสัมภาษณ์ได้ดีขึ้นรู้จุดบกพร่องของการสัมภาษณ์ในแต่ละประเด็น